เดตข้อมูลล่าสุดพายุ2ลูกเกิดขึ้นในต้นฤดูฝนพายุฤดูร้อนจะเกิดขึ้น2รอบระหว่างวันที่7ไปจนถึงวันที่9พฤษภาคมและวันที่12พฤษภาคมไปจนถึง13พฤษภาคมสภาพอากาศของประเทศไทยจะมีอากาศแปรปรวนมีร่องมรสุมหรือร่องของฝนที่เป็นลักษณะชั่วคราวแช่อยู่ในประเทศไทยทำให้เกิดฝนตกในประเทศไทยโดยตกต่อเนื่องหลายวันติดต่อกันสภาพอากาศของประเทศไทยตั้งแต่วันที่4ถึง7พฤษภาคมจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบริเวณประเทศไทยตอนบนมวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุมระลอกใหม่ในวันที่7ช่วงดึกๆจะเริ่มมีฝนเกิดขึ้นส่วนบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกหนักโดยมีสัญญาณฝนตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ